วันนี้ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าจะไปย่านตาขาวกันตอนนี้ถึงตลาดย่านตาขาวแล้วเดี๋ยวพี่กิ๊กจะแวะหาข้าวห่อนะคะหาของกินหาเหยื่อก่อนมาถึงแล้ว7 โมงกว่า8 โมงเช้าอากาศเริ่มร้อนเมื่อวานฝนตกแต่ว่าวันนี้อากาศร้อนหน่อยยุงเยอะหน่อยนะคะตอนนี้เช้าอยู่วันนี้พี่กิ๊กจะชวนไปปลูกหมากเพิ่มนะคะวันก่อนปลูกไว้แล้วเดี๋ยวเอาข้าวห่อก่อนซื้อข้าวห่อมาด้วยเผื่อว่าจะกลับเที่ยงนะคะมาดูพันธุ์หมากของเราวันก่อนพี่กิ๊กปลูกแบบต้นโตนะคะต้นใหญ่อันนี้พันเดียวกันแต่ว่านี่ต้นเล็กกล้ามันยังเล็กอยู่อันนี้ก็ประมาณ170นะคะเพิ่มอีก170ส่วนที่ดินตรงนี้จะปลูกบ้านแต่ว่าไม่ปลูกก่อนตรงนี้จะปลูกบ้านไม่ปลูกก่อนเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่เราปลูกหมากกันไปดูกันเดินไปนิดนึงนะคะฝนตกหญ้าจะเขียวเดินผ่านบ้านคนอื่นก็ถึงแล้วนี่ค่ะวันก่อนที่เราปลูกไว้นะคนงานสุดหล่อของเราวันก่อนที่เราปลูกไว้มันแน่นเกินก็เลยแยกออกมาใหม่เพราะเราปลูกไปแค่3 วันแยกออกมาใหม่แล้วก็หลุมเดิมๆเนี่ยค่ะหลุมเดิมๆก็ยังคงเหลือไว้แต่เราแยกออกมาใหม่ปลูกไปประมาณ90 กว่าต้นอากาศเริ่มร้อนร้อนจริงๆชุดออกกำลังกายชุดเข้าสวนชุดเดียวกันหมดออกกำลังกายแล้วตอนเช้าแล้วก็ขับรถมาย่านตะขาวหิวก็กินก่อนกินใหญ่เลยแต่เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ค่ะเรื่องทำงานเรื่องเล็กกินไปพูดไปดูดหัวไม่โป้งด้วยเป็นคนกินเก่งนะคะกินไปพูดไปกินไปพูดไปด้วยฉีกค่ะกินค่ะน่าเกลียดมากกินน่าเกลียดมากเลยกินอีกยังไม่อิ่มได้ไก่ทอดมาชิ้นหนึ่งที่ตลาดกินไปคิดไปด้วยคิดว่าตายหรือเปล่าต้นปันหมากที่เราปลูกจะตายไหมเนาะกินไปด้วยเคี้ยวใหญ่เลยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดแมสนี่แบบว่าต้องติดตลอดเวลาแต่เวลากินต้องแอบกินอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็เปิดแมสกินไปคิดมากค่ะตอนนี้แต่ว่าเรื่องกินนี่ไม่ต้องคิดค่ะอร่อยคิดแล้วค่ะจะตายหรือเปล่าคิดมากคิดมากด้วยกินมากด้วยดูพี่กิ๊กกินไปก่อนนะคะกินเสร็จก็ใส่แมสเลยค่ะกินเสร็จต้องใส่เลยนะใส่แมสเลยเอาต่อนะคะเดี๋ยวจะมาช่วยคนงานเขาขนต้นหมากสักหน่อยไปดูหลุมก่อนว่าหลุมที่ว่างๆตรงเนี้ยจะปลูกอะไรได้บ้างต้องปลูกต้นไม้ที่มันไม่ขึ้นนะปลูกต้นไม้ที่แบบว่ามันผักหวานอะไรพวกนี้ได้ต้องปลูกผักหวานหรือว่าตั้งใจว่าจะเอาปักเมียงนะคะปักเมียงทางใต้เนี่ยค่ะ
ตั้งใจว่าจะเอาปักเหมียงมาแซมเพราะหลุมที่ขุดไปมันแน่นก็เลยต้องเลื่อนแยกออกนะคะแน่นไปนี่ก็กลายเป็น2 เม็ดนะคะถ้าขุดก้นก่อนก็ปลูกไปเม็ดกว่าอ่ะกุนหารหล่อมากเลยแต่งตัวก็หล่อมาขุดหลุมกุนหารหล่อจริงๆชุดไม่เหมาะนะคะกุนหารนี่ที่เขาตำไว้ก่อนแล้ววันก่อนทำไว้ครึ่งหนึ่ง90 กว่าต้นช่วยขนหน่อยค่ะช่วยขนหน่อยกินแล้วต้องเบิร์นออกด้วยนะคะกินเยอะก็ต้องเบิร์นออกนะคะช่วยขนไปวางไว้ที่หลุมก่อนนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ต้นเล็กต้นเอามาใหม่170นะคะวันก่อนก็ขนลงเองจากรถหมด170เอามาจากปัตตานีเหมือนกันปันเดียวกันแต่ว่านี่ต้นมันเล็กอันนู้นเอามารดน้ำเองอยู่ประมาณ4 เดือนกว่าจะได้ลงหลุมอันนี้ก็เอามาประมาณ2 วันนะคะเอามาเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ตากฝนไปวันเสาร์ตากฝนไปช่วงนี้ฝนตกไม่ต้องรดน้ำช่วยขนแล้วก็สั่งงานเดี๋ยวจะได้กลับบ้านไม่จะได้ช่วยปลูกนะคะกนานขนเสร็จโอเคสวัสดีนะคะบ๊ายบาย